สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenny Channel นะคะเพื่อนๆเคยเจอปัญหาคิดคอนเทนต์ไม่ออกหรือสำหรับคนขายของออนไลน์ที่บางทีเราก็คิดแคปชั่นโดนๆไม่ออกไหมคะคลิปนี้มีคำตอบค่ะวันนี้จะมาแนะนำเว็บที่มีชื่อว่า PromLab เว็บที่จะช่วยเราสร้างสรรค์ไอเดียในการทำคอนเทนต์และรังสรรค์แคปชั่นโดนใจสำหรับร้านค้าออนไลน์ค่ะทีนี้เรามาดูวิธีใช้กันนะคะให้เราเข้าไปที่ Google Chrome ค่ะจากนั้นให้เรามาพิมพ์คำว่า PromLab ในช่องค้นหาค่ะแล้วให้เรามาคลิกเลือกคำว่า PromLab ตรงนี้อีกครั้งนะคะพอเราเข้ามาในหน้า PromLab เพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าตามันอาจจะดูยากนิดนึงนะคะในมือถือก็ให้เรามาที่จุด3จุดตรงนี้นะคะแล้วก็ให้เรามาเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะคลิกเลือกเข้าไปเลยนะคะจากนั้นเราจะเห็นว่าในหน้าตาPromLabนี้มันจะไม่มีการให้ลงทะเบียนอะไรเลยนะคะแต่ว่าจะมีคำว่า Join Now ตรงนี้นะคะก็ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยค่ะจากนั้นให้เรามาคลิกคำว่า Generate ตรงนี้อีกครั้งค่ะตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าระบบจะถามว่าเราจะเชื่อมต่อด้วยอะไรระหว่าง Facebook หรือ Google ก็ให้เพื่อนๆเลือกได้ตามชอบใจเลยนะคะแต่ในตัวอย่างวันนี้จะเลือก Google ค่ะจากนั้นคลิกเลือกบัญชีที่เราต้องการจะผูกนะคะหลังจากเลือกบัญชี Google เรียบร้อยแล้วระบบจะกลับมาที่หน้าเดิมคือหน้าแรกนะคะให้เราเลือกสิ่งที่ต้องการให้PromLabช่วยได้เลยโดยที่เพื่อนๆจะเห็นว่าแถบด้านบนนี้นะคะจะมีหัวข้อให้เราเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเขียนแคปชั่นขายของช่วยคิดคอนเทนต์เขียนบทความเขียนสคริปต์วิดีโอสั้นและเขียนประโยคเปิดคลิปซึ่งตัวอย่างวันนี้จะขอเลือกเขียนสคริปต์วิดีโอสั้นนะคะให้เรามาเขียนข้อความตรงนี้ค่ะตัวอย่างวันนี้คือเราจะทำคลิปเกี่ยวกับการทำเมนูไข่ตุ๋นลาวานะคะหลังจากนั้นให้เรามาทำการเลือกรูปแบบข้อความตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่ารูปแบบข้อความก็มีให้เลือกหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นสนุกสนานมั่นใจมืออาชีพมีความสุขหรือว่าทันสมัยหลังจากเลือกรูปแบบข้อความได้แล้วนะคะก็ให้เรามากด Generate ค่ะหลังจากกด Generate เราจะเห็นข้อความที่ได้นะคะถ้าเพื่อนๆอ่านแล้วอาจจะยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ก็ให้กด Generate อีกครั้งค่ะระบบก็จะคิดประโยคขึ้นมาใหม่ให้เราสามารถจะกด Generate ได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอประโยคที่ใช่หรือโดนใจเรานะคะถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าประโยคนี้จะชอบสุดหรือเปล่าและต้องการจะเก็บประโยคนี้ไว้ก่อนเพื่อเปรียบเทียบก็ให้เรามาคลิกเลือกแถวใหม่ตรงนี้นะคะจากนั้นก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ข้อความเหมือนเดิมแล้วก็กด Generate เพื่อนๆก็จะได้ประโยคใหม่ขึ้นมาในขณะที่ประโยคเก่ายังอยู่เพื่อให้เราเปรียบเทียบด้วยค่ะเราอยากได้กี่ประโยคเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนสามารถไปลองเล่นกันดูได้นะเผื่อจะได้ไอเดียโดนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ